สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่ผม จริงๆช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่จะทำคอนเทนต์พอดีเลยนะครับแต่ว่าก็มีน้องสาวท่านหนึ่งบอกว่าอยากจะหาเกมเกี่ยวกับการทำฟาร์มนะครับซึ่งตอนนี้มันก็การทำฟาร์มโดยตรงเนี่ยมันก็ยังไม่มีนะครับที่ไหนที่จะเข้าถึง แต่ในในข่าวนะครับข่าวโลกของเกมเนี่ยตอนนี้ก็มีผู้พัฒนาดังๆก็มีการที่จะคำนึงถึงการเข้าถึงนะครับการเข้าถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันก็จะมีการพัฒนาแต่ละเกมทั่วไปเนี่ยให้มันมีการเข้าถึงสำหรับคนอย่างคนตาบอดด้วยอย่างสมมุติไม่สมมุติอะอย่างเกมที่แล้วก็เป็น Mortal Kombat ที่ผมได้อธิบายอันนี้ก็เล่นได้เลยโดยที่ว่าไม่ได้ใช้ Text to Speed ไม่ได้ใช้TTS Engine เลยอย่าง S Dash Fall ก็อาจจะต้องใช้ตัวอ่า TTS Text to Speed ช่วยนะก็บางอันก็จะมีเขาก็จะทำให้มันมีการเข้าถึงโดยเฉพาะ Folder view ก็จะมีบางอันก็ไม่ได้ก็เอา Text to Speed ที่มันมีอยู่บน Windows นี่แหละมาใช้ให้เป็นประโยชน์ก็จะมีการอ่านข้อความที่ว่ามันขึ้นอยู่กับหน้าจอเนี่ยโดยอัตโนมัติให้นะครับอย่าง S.4 เนี่ยมีการเข้าถึง 100% เลยนะครับเรายังสามารถที่จะเซตปุ่มแต่วันนี้นะครับในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเกมใหม่ที่จริงๆมันก็ไม่ได้ใหม่นะมันเป็นเกมที่ไม่ใช่เกมคนตาดีนะครับอันนี้ก็เป็นเกมสำหรับที่เขาทำมาให้อย่างคนตาบอดใช้โดยเฉพาะเลยก็คือเป็นแนวแอดเวนเจอร์แล้วก็ผสมกับการต่อสู้เล็กน้อยนะครับเขาพูดสั้นๆในภาษาเกมว่า RPG นี่มันไม่ใช่จรวดแต่ว่าเขาพูดในความหมายที่ว่ามันนิยามในความหมายของเกมที่มันเกี่ยวกับการต่อสู้เขาเรียก RPG นะครับอันเนี้ยมันจะไม่ได้เกี่ยวกับฟาร์มโดยตรงแต่ว่ามันมีความใกล้เคียงนะครับผมก็หาพอดีว่าผมก็อยากจะเล่นอยู่พอดีนะครับแต่ก็เลยหาแล้วก็ไปได้กับอะไรไปถามเพื่อนๆในกลุ่มนะครับบอกก็โดยมากเขาก็บอกว่ามีเนี่ยอันนี้ใกล้เคียงกับการทำฟาร์มแล้วผมก็เลยมาลองเอามาศึกษาดูนะครับแล้วก็จะเอามาสอนเล่นกันอันนี้เนี่ยเป็นทำมาจากราชอาณาจักรเลยนะครับเป็นประเทศอังกฤษเลยเป็นเกมนะครับRocky Water เขาใช้โปรเจกต์ในโปรเจกต์นะครับในเว็บเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะหาลิงก์เว็บเข้ามาลงเป็น description เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวว่า Google Chrome 4 ผมจะเลือกใช้เสียงที่ส่วนใหญ่ที่ทุกคนน่าจะคุ้นหูกันดีก็คือ Samantha แล้วก็บวกกับปากัญญาของเรานะครับ ผมจะเริ่มติดตั้งนะครับเกมนี้ชื่อว่าPaolo 1 of 8 This PC items เกมนี้ชื่อว่า Dragon Village นะครับเป็นเกี่ยวกับการผจญภัยแล้วก็เนี่ยเกี่ยวกับการต่อสู้ในการที่มันจะผสมผสานกันในเรื่องของการคือเป้าหมายของเขาเนี่ยเขาจะให้เราบริหารนะครับบริหารหมู่บ้าน Local OS ให้มีความเจริญแล้วก็ให้มีเศรษฐกิจที่ดี Install Dragon Village 1 ผมจะเริ่มติดตั้งเลยนะนี่ยังไม่ได้ติดตั้งเลย Setup Dragon Village dialog Dragon Village I do not accept the agreement Alt D I accept the next Alt N C Program Browse Alt R Next Alt N Unknown Back Alt B Next Alt N Install Cancel Destinate Back Alt B Install Alt I Next Cancel Unknown
Finish Alt F. Setup unavailable. Loading Rocky's OS. Dragon C. Village. Items view list. Folder view Paulo 1. ก็ไปเข้าไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ผมติดตั้งในเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะ Dragon Village 4 of 9. ก็จะมี Dragon Village อยู่บนเดสก์ท็อปนะครับ อันนี้เป็นฟรีเป็น donation ก็คือถ้าใครอยากจะสนับสนุนเขาก็ต้องบริจาคนะครับ แต่ถ้าคนที่จะบริจาคอีกก็แหละมันก็ต้องมีดิจิทัลนะครับแต่ว่าไม่น่าจะใช่ PayPal นะแล้วก็อันนั้นก็อย่าไปสนใจมันเยอะเลยนะครับเราโจทย์ของเราก็คือเล่นยังไงให้เป็นดีกว่านะครับผมจะเข้ามา Loading Rocky's Dragon Village. Rocky's Dragon Village. Welcome to Dragon Village. Press any key to continue. Welcome นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dragon Village นะครับกดคีย์อะไรก็ได้เพื่อจะดำเนินการต่อนะครับ You are the leader of a small settlement called Dragon Village. เราก็คือผู้นำในหมู่บ้านที่ You have around 100 villagers, but many demands on their time. Your task is to grow and prosper. You will have to watch the weather and plan for floods. You will have to defend against wolf packs and gangs of outlaws. You can make goods in the village and sell them at market. You can win favor with the king, or earn respect from the gods. You can send villagers on journeys or take a quest from the village witch. The brave may even choose to visit the dragon. The choice is yours. Press any key to begin your journey. ผมก็จะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับก็คือเขาบอกว่าเราเนี่ยจะมีฐานะเป็นผู้นำนะครับในหมู่บ้านที่เขาเรียกว่า Dragon Village จากนั้นเราจะมีคนงานอยู่ให้100 คนนะครับ100 คนเนี่ยอาจจะ100 คนงานของเราเนี่ยเราก็จะต้องบริหารจัดการในการที่จะวางแผนให้เขาไปทำสิ่งต่างๆนะครับว่าให้เขาจะทำงานอะไรนะครับเราสามารถที่จะกระจัดกระจายทำแล้วเป้าหมายของเราก็คือเราจะต้องทำให้เศรษฐกิจในหมู่บ้านของเราเนี่ยให้ดีขึ้นแล้วก็มีตลาดมีการค้าขายมีสิ่งต่างๆมีสิ่งที่อำนวยความสะดวกแล้วก็อัปเกรดเฮาส์นะอัปเกรดปราสาทอะไรของจะเป็นพระราชาหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้มีความให้มันทันสมัยแล้วก็ให้มีคุณภาพนะครับโดยมากสรุปแล้วก็คือมันก็คือเป็นเกี่ยวกับการบริหารหมู่บ้านของเราให้เจริญนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอยู่อาจจะมีอยู่2 อย่างที่เราจะต้องป้องกันไม่ให้เข้ามาบุกรุกแล้วก็สร้างความเสียหายในหมู่บ้านของเราก็คือหมาป่าที่จะมาบุกรุกหมู่บ้านของเราแล้วก็พวกเอาลอแก๊งเอาลอก็คือพวกนอกกฎหมายพวกที่จะปล้นสะดมอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเราจะมีคนทั้ง100 คนเนี่ยเราจะให้เขาไปแบ่งหน้าที่วางแผนการจัดการของเราเนี่ยให้ไปจัดการกับพวกนี้นะครับเพื่อจะไม่ให้เข้ามากับหมู่บ้านของเรานะไม่ให้เข้ามาบุกรุกสร้างความเสียหายนั่นเอง Main menu. Play the game. จากเมนูก็จะมี play the game นะครับเกมนี้ก็จะไปเล่นเป็นวันๆไปนะครับเดี๋ยวผมว่าเพื่อนๆต้องฟังไปพร้อมๆกันถ้าจะอธิบายไปก่อนมันอาจจะไม่สนุกนะครับผมจะ Abandon current game and restart from day 1. อันนี้ก็คือเอาไว้รีเซ็ตเวลาเราเล่นไปเล่นมาแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าไม่โอเคหรือว่าเราอยากจะเล่นใหม่ตั้งแต่แรกเราก็จะรีเซ็ตเพราะว่าการเล่นเราจะต้องเซฟด้วยนะครับเราสามารถที่จะมาเล่นต่อจากที่เราดำเนินการได้ด้วย View the instructions. อันนี้ก็อ่านคำแนะนำ Listen to some quick verbal instructions. ก็จะเป็นฟังคำแนะนำอย่างรวดเร็ว Toggle speech off or on. เดี๋ยวผมว่าผมต้องปรับให้มันเบาลงนิดนึงแล้วก็ช้าลงกว่านี้นิด Bottom, top, blank. Numlock on, numlock. Bottom, blank. Folder, village. Dragon. Paulo 1 of 9. Bottom, Paulo. NVD preferences submenu P. Tools submenu T.
Help submenu. Configuration. Revert to saved configure. NVDA settings. Speech. Normal configuration change. Button alt. Voice. Combo variant. Comp rate. Slider 2022. 21. Pitch. Volume. 70. 6666 6663. Hit rate. Vary. Voice. Synthesis. Edit. Read. Category. Apply button. Alt. Pressed. Applied. Cancel. OK. Desktop list. Rocky's Dragonville. Toggle the intro screen off. อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับเป็นการตั้งค่า Toggle the music on or toggle the intro screen off. The intro screen has been turned off for a quicker program launch. Toggle the music on or the intro screen has been turned back on for your return to the program. Toggle the change the text color. Currently change the background color. ก็จะมันเป็นเทคเกมนะครับเป็นเกี่ยวกับข้อความที่จะบอกสถานะต่างๆน่าจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้มันก็อาจจะประมาณว่าคนปกติหรือว่าคนสายตาโลวิชั่นอาจจะสามารถที่จะอ่านหน้าจอได้นะครับ Read the history of Dragon Village. อ่านฮิสตอรี่อ่านเรื่องราวนะครับแต่เกมนี้มันไม่ใช่เกี่ยวกับสตอรี่ที่เป็นเรื่องราวมันจะเป็นเรื่องราวก็คือหมู่บ้านนี้มันเกิดความวุ่นวายนะครับแล้วก็เราก็อาจจะชื่อว่าไบรอันที่จะกอบกู้นะครับมากอบกู้หมู่บ้านนี้ให้มีความเจริญก็แค่นั้นเองนะครับเรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่แค่ Save นี้ your game and exit the program. นะครับเมื่อเราเล่นเสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะมาเล่นต่อจากที่เราเล่นเราก็จะมาเมนูตรงนี้นะครับ Save and Exit Play the game. แต่ก่อนอื่นนะครับผมจะพาไปฟังAbandon current. View the instructions. instruction ก่อนนะครับคำแนะนำเพราะว่าผมจะไม่อธิบายมากเพราะว่าในนี้มันก็อธิบายอยู่ในตัวแล้วนะครับ Program instructions. Instructions for Rocky's Dragon Village. instruction สำหรับRocky Dragon Village Version 1.4 Release date October 28, 2018. เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเกมนี้ก็ออกมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับแต่ว่าก็เพิ่งจะมาเล่นกันก็มันนานแล้วแหละแต่ว่าไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ1. Intro. Version 1. Intro. intro นะครับ You are the leader of a small settlement called ก็ Dragon. เหมือนที่ผมเล่าก็บอกว่าเราก็คือผู้นำของหมู่บ้าน Dragon Village The game genre is a mix between strategy, RPG, and adventure. เกมนี้ก็จะมีทั้ง RPG strategy ก็คือการวางแผนนั่นเอง RPG ก็คือการต่อสู้แล้วก็ adventure ก็คือการผจญภัยผจญกับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะครับ There is a storyline, but it's up to you to take charge. เรื่องราวมันจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราในการที่จะจัดการนะครับในการที่เราจะวางแผนอยู่ในการใช้คนงานของเราเพื่อจะให้ Oracle Al gets his instrument out for the menu sounds. The game genre is a mix between strategy, RP. There is you have to manage your village resources, solve puzzles, and complete quests. แล้วก็ในการทำ quest ในการแก้ปัญหาต่าง Should you employ weathermen or just plant crops? ๆในการที่จะปลูกพืช Should you employ lookouts or just guard the village? ในการที่เราจะจ้างคนมาคุ้มกันนะครับมาเป็นการ์ดในการที่จะป้องกันไอ้พวกโจรหรือว่าพวกหมาป่าหรือว่าจะไปจัดการด้านอื่นพวกนี้ด้วย Should you send travelers to Hungry Village or visit the king? หรือเพื่อเราจะต้องไปเดินทางไปหาพระราชาเพื่อจะให้แก้ปัญหาในบางเรื่องราวอาจจะยากเกินไปในการที่เราจะแก้ปัญหาพวกนี้เราก็อาจจะต้องอันนี้ช่วยได้นะครับ At the end of each game day, the results of your actions are revealed. At the end of each game day, the results of your actions are revealed. อย่างที่อธิบายเกมนี้มันจะเป็นเกมวันต่อวันเมื่อเราจบภารกิจของแต่ละวันแล้วเนี่ยมันก็จะมีรายการต่างๆขึ้นมาให้เราดูว่าเราทำอะไรสำเร็จไปได้แค่ไหน Depending on your choices, storyline inserts occur as special events. ขึ้นอยู่กับทางเลือกของเราที่เราจะเลือกนะครับเรื่องราวต่างๆมันก็จะมี special event special event ก็จะมีกิจกรรมพิเศษเดี๋ยวค่อยอธิบายไป Your mission, should you decide to accept it, is to. Your mission, should you decide to accept it, is to. การทำภารกิจนะครับมิชชั่นของเราก็จะขึ้นอยู่กับการที่เราจะวางแผน
ว่าเราจะรับมืออย่างไรแล้วเราจะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไรถ้าสมมติว่าเราจะมีเควส Defeat the outlaws. ทำให้พวกนอกกฎหมายหรือว่าพวกปล้นสะดมเนี่ยเขาเรียกว่าแก๊งเอาท์ลอว์อาจจะให้เขาไม่ให้เขามาทำอันตรายกับหมู่บ้านเราได้ Clear the forest of wolves. แล้วก็มีป่าซึ่งจะมีหมาป่าคอยมาบุกรุกนะครับแล้วก็มากินข้าวพืชผลอะไรก็มาจากเนี่ย Build a manor for the king. แล้วก็ในการที่จะไปเข้าไปเอาของไปถวายพระราชานะครับเพื่อจะให้พระราชาเนี่ยส่งนักรบส่งนักธนูมาแก้ปัญหาในพวกคนบางทีมันมากเกินกว่าที่จะรับมือเราก็สามารถที่จะไปให้พระราชาช่วยได้ก็คือจะต้องมีเงินแล้วก็มีคนงานส่งไปหาพระราชานะครับมีของมีอะไรพวกนั้นไป And somehow quell that pesky dragon. Build and somehow quell that pesky dragon. ก็ทำยังไงก็ได้นะครับให้หมู่บ้านเรามันมีความเจริญและก็เศรษฐกิจที่ดี 2. Active hotkeys on the map. 2. And 2. Active hotkeys on the map. ต่อจากนี้ก็คือจะเป็นฮอตคีย์สำหรับแมปว่ามีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะ Up, down, left and right arrows will get you around. ลูกศร4ตัวก็จะเป็นการที่จะไปยังจุดต่างๆ move นะครับมันจะเป็นตาราง 7x5 ก็คือ A ไปถึง G แล้วก็1ถึง5นะครับ A1 A2 A3 ไปถึง G5 นะครับ G1 ไปถึง G5 อย่างนี้ตารางมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆตารางหมากรุกแต่หมากรุกมันจะเป็น 8x8 นั้นมาตรฐานอันนี้ 7x5 ก็จะมีอยู่แค่นี้ครับตารางเล็กๆลูกศร4ตัวนี้ก็จะเป็นการไปมุฟไปยังที่ต่างๆ The enter key will let you add workers to any location. Enter ก็จะเป็นการวางคนงานสำหรับสถานที่นั้นๆว่าเราจะให้เขาทำสิ่งนั้นกี่คนหรือว่างานนั้นมันจะมีเยอะแยะเลย The E key ends the game day and brings forth the event list for that day. ตัว E ก็จะเป็นการจบภารกิจของวันเวลาเราทำอะไรเป็นวันแล้วเนี่ยนะเราพอใจแล้วเราก็จบ The X key will zero workers for all locations if the player wishes. ตัว X เนี่ยก็จะเป็นการเรียกคนงานทุกคนที่ไปทำภารกิจต่างๆเนี่ยให้มารวมกันก็คือให้หยุดงานทั้งหมดแล้วก็มารวมที่เราเพื่อเราจะได้วางแผนในการวางตารางงานใหม่ในสำหรับวันไหนก็ได้นะครับเนี่ยตัว X เนี่ยเอาไว้เรียกคนงานทั้งหมดกับ The tab key will cycle round locations with workers. ตัวแท็บนี่ก็จะเป็นการเช็คดูว่าไอช่องแต่ละช่องที่เราวางเอาไว้เนี่ยคนงานของเราทำอะไรอยู่ที่ไหนกี่คนบางทีเราเลือกไปแล้วจำไม่ได้อย่างนี้เราก็ยังมาเช็คเอา The backspace key will zero workers at the current location. backspace นะครับ backspace ก็จะเป็นการนำคนงานที่ในแต่ละช่องนะครับอันนี้ไม่ทั้งหมดคือแต่ละช่องที่เราต้องการที่อยากจะให้หยุดตรงนี้ก่อนแล้วก็เผื่อว่าเราอาจจะเอาไปทำอย่างอื่นนะฮะ 3. Information hotkeys on the map. ข้อมูลคีย์อื่นๆก็จะมี The A key tells you the activity at a location. ตัว A นะครับตัว A ก็จะเป็นการบอกว่าสถานที่แต่ละสถานที่นั้นเรามันเอาไว้สำหรับทำอะไรนะ The C key tells you the current workers at a location. ตัว C นี่จะเป็นการบอกจำนวนว่าที่นี่แต่ละที่เนี่ยมีคนงานอยู่ตรงนี้เท่าไหร่นะ The V key gives the total number of villagers and how many are working. ตัว V ก็จะเป็นการบอกตัวเลขคนงานทั้งหมดที่ทำงานอยู่และที่ยังที่มีทั้งหมดแล้วก็ที่กำลังทำงานอยู่นะครับก็คือเบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นโหมดนะครับเป็นโหมดrelaxing ก็จะเป็นการเขาจะให้มา100คนอันนี้โหมดพื้นฐานเลยนะก็จะให้มา100คนซึ่งคนงานสามารถเพิ่มได้นะครับมันสามารถเพิ่มได้ถ้าเราให้เขาไปทำหมู่บ้านเนี่ยให้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยไปมันอาจจะมีมากกว่า100คนหรืออาจจะมีน้อยกว่า100คนถ้าเขาไม่มีอาหารที่จะกินเขาก็จะตายถ้าเขาตายมันก็จะลดลงเรื่อยๆจนกว่าเราจะแพ้นะฮะตัว V นี่ก็จะเอาไว้เช็คคนงานทั้งหมดว่าเรามีอยู่100คนทำงานอยู่70คนอะไรอย่างเงี้ย
30 คนที่เหลือเขาไม่ได้บอกเราต้องคำนวณเอาเอง W gives you the latest weather forecast. ตัว W ก็จะเป็นการบอกเราว่าพยากรณ์อากาศในอากาศล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะว่าอันนี้จะต้องใช้กรมอุตุนิยมวิทยาด้วยในการพยากรณ์อากาศนะครับ F tells you how much food and grain you have. ตัว F มันจะเป็นการบอกเราว่าอาหารที่เรามีอยู่เท่าไหร่นะครับอาหารเนี่ยเราจะต้องทำอาหารมาเลี้ยงคนงานให้คนงานบริโภคอย่างเพียงพอนะครับแล้วก็เม็ดธัญพืชว่าเรามีอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ G tells you how much gold and goods you have. FG tells you how much gold and goods you have. ตัว G ก็จะเป็นการบอกว่าเรามีเงินอยู่เท่าไหร่นะครับเงินเนี่ยเราจะไม่มีตั้งแต่เริ่มนะฮะจะเป็นศูนย์เลยแต่ถ้าเราทำเศรษฐกิจอาจจะเอาของไปขายมั่งหรือว่าอาจจะพบทองพบอะไรพวกนี้มั่งก็จะมีการที่จะได้รับเงินจากตรงนี้มานะครับเราจะเอาเงินพวกนี้อันนี้ก็เป็นตัวเช็คว่าเรามีเท่าไหร่ J tells you how many gem or ruby jewels you have. J tells you how many gem or ruby jewels you have. ตัว J ก็จะเป็นการบอกว่าอัญมณีทับทิมอะไรของเรานี่จะมีเท่าไหร่ S tells you the amount of stone blocks and oak lumber you have. ตัว S นี่ก็จะเป็นการบอกว่าเราจะมีหินหรือว่ามีไม้มีอะไรเท่าไหร่อันนี้เอาไว้ในการก่อสร้าง L gives you the lookout report for impending attacks. ตัว L ก็จะเป็นการบอกในการที่จะเช็คการที่ว่าเราถูกโจมตีหรือเปล่านะครับ B gives you the best guess at outlaw and wolf numbers. ตัว B ก็จะเป็นการบอกว่าตัวเลขของแก๊งนักกฎหมายนอกกฎหมายเอาลอเนี่ยพวกโจรหรือว่าพวกหมาป่าเนี่ยมีเท่าไหร่ตอนนี้ที่จะมาที่กำลัง attack เราอยู่ R gives you a status report of all things importante. ตัว R นี่ก็จะเป็นการเช็คสถานะต่างๆว่าเรามีสถานะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับตัว R นี่ก็จะ He brings up the previous day's event list. ตัว P นี่ก็จะเป็นการเช็ครายการวันก่อนหน้าว่าเรามีผลเป็นยังไงบ้างผลการดำเนินงานของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างเราสามารถที่จะเช็คยุคล่วงหน้าได้ O brings up the ongoing story. ตัว O นี่ก็จะเอาไว้เช็คว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเรื่องราวก็คือเช็คเรื่องทั้งหมดที่เราเริ่มจนถึงปัจจุบันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราสามารถที่จะไปอ่านที่นั่นได้ D gives you the days of your leadership in Dragon Village. ตัว D นี่ก็จะเอาไปเช็คว่าเราทำงานได้กี่วันแล้วนะครับจำนวนวัน Q gives you your active quests. ตัว Q ก็คือเป็นการที่จะเช็ค quest ของเราว่าเรากำลังทำ quest อะไรอยู่ตอนนี้ T shows your progress with your building tasks. ตัว T นี่ก็จะเป็นบอกสถานะความคืบหน้าในการก่อสร้างก็จะเป็นการก่อสร้างหอสร้าง house อะไรพวกนั้น M gives you your game missions. T M gives you your game mission. M gives you your game missions. M นี่ก็จะเช็คT M gives you your game missions. เช็คมิชชั่น U gives you your upgrades. U ก็จะเป็นการเช็คการอัปเกรด K shows your king's favor. K shows your king's favor. ตัว K ก็จะเป็นการเช็คในการว่าพระราชาเนี่ยมีความรักความเคารพรักเราแค่ไหนโอเค H shows how the gods look upon you. ตัว H ก็จะเป็นการเช็คว่ามีเทพมามองเรา H shows how the gods look upon you. การมองเราอย่างไรก็คือมีเทพนะครับมีพระเจ้ามองเราอย่างไรบ้าง 4. Navigating the menus or event lists. ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็จะไปUp and down arrow moves up. Enter, but enter does not. Note when escape will lead. T read 5. Function key F1 key F6 will slow down your SAPI if you use it. F music hotkey F9 cycles F10 F11 F12 page up raise it page down the home key page down lowers the volume of the game sounds. The home keys the end key selects sound hotkeys for the end key selects sound scheme 2 for the menus. Hotkeys for quitting. Oracle Al gets his menu sounds courtesy of which Wanda. Menu sounds courtesy of which Wanda. Escape leaves a menu or leaves it. And finally, credits. Game code sound app music by thanks for support. Badger. And finally, hoping you Rocky October to end of file. Return to the main menu. ก็จะเป็นกลับมาที่เมนูหลักแล้วเราก็จะเริ่มเล่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้เป็นตัวอย่างให้ฟังสักนิดนึง Listen to some quick view the instructions. Abandon play the game. play the game นะครับเราก็จะเริ่มที่ play the game แล้วก็ enter Press enter on your choice of difficulty level for Dragon Village. Relaxing. มันก็จะมีโหมดให้เราเลือกนะครับมันจะมีโหมด relaxing ก็คือโหมดง่ายที่สุดแล้วเป็นโหมดผ่อนคลาย interesting ก็จะเป็นโหมดที่น่าสนใจอาจจะยากขึ้นมานิดนึง Challenging. challenging ก็จะเป็นท้าทาย Stressful. stressful
stressful ก็จะเป็นโหมดที่เครียด มีความเครียดนะฮะ Relaxing. เราก็จะเริ่มต้นโดย relaxing ก่อนแล้วกัน Set game difficulty to relaxing. Please type Y or N. เมื่อเราเลือกแล้วเขาจะให้เราตอบ Y หรือ N ก็คือ yes หรือว่า no ก็ตอบ Y Thank Hayao. Your difficulty level is now set to relaxing. Okay, let's go. You are at location D. 3. The marketplace. It is day 1. Time to instruct your workers. ก็จะเป็นเราก็จะอยู่ที่ market D1 นะครับ D1 market เอาไว้ทำอะไรเราสามารถที่จะกด A เช็คว่ามันเอาไว้ทำอะไร Workers can sell goods to passing travelers to earn some money in the marketplace. เราสามารถที่จะใช้ add-on ในการช่วยแปลภาษาช่วยเราได้นะฮะคนงานสามารถขายสินค้าให้กับนักเดินทางที่ผ่านไปมาเพื่อหารายได้ในตลาด เราก็เลื่อนไป C. 3. The building plot. แล้วก็เช็ค Workers can stand around and debate what to build in the building plot. เช็ค คนงานสามารถยืนรอบๆและถกเถียงกันว่าจะสร้างอะไรในแผนผังอาคาร อันนี้มันก็จะเนี่ย B. 3. The blacksmith. Workers can forge some metalware goods for the market in the blacksmith. อันนี้ก็จะเอาไว้ตีเหล็กนะครับตีเหล็กเพื่อจะหลอมทำอัญมณีทำสินค้าอะไรพวกนั้น ใช้การแปลภาษาช่วยได้ คนงานสามารถปลอมสินค้าโลหะสำหรับตลาดในช่างตีเหล็ก A. 3. The road to the west. Workers คนงานสามารถนำทองคำไปที่ Greedy City. และจ้างยามติดอาวุธตามถนนไปทางทิศตะวันตก ก็จะมีการนะ A. 2. The hills. B. 2. The watchtower. A. Wake. ก็จะมีสถานที่ต่างๆนะครับ The Watch Tower การมองบนหอนี่มันเอาไว้ทำอะไรแล้วก็กดตัว A เช็ค Workers can look out for outlaws and wolves in the watchtower. ฟังไม่ออกก็แปลได้มันคืออะไรก็ คนงานสามารถมองหาอาชญากรและหมาป่าในหอสังเกตการณ์ C. 2. The village cottages. Workers can make some baskets and perhaps a baby or two in the village cottages. เราก็เช็คนะครับใช้ตัว A เช็คถ้าคล่องแล้วก็ไม่ต้องเช็คก็ได้ คนงานสามารถทำตะกร้าและบางทีทารกหรือ2 คนในกระท่อมของหมู่บ้าน คนงานเนี่ยสามารถที่จะมาเพิ่มคนงานได้ก็คือเรามีทารกมีเด็กก็คือมีประชากรเยอะขึ้นนั่นเองทุกคนก็จะต้องได้ทำงานเนี่ยอาจจะมีมากกว่า100นะฮะอาจจะเพิ่มได้สัก2 คนหนึ่งบ้าง2 คนบ้างอะไรพวกนี้จะ100 200 3 คนอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับอันนี้ D. 2. The Green Dragon Tavern. Workers can take it easy for a bit in the Green Dragon Tavern. พนักงานสามารถผ่อนคลายได้เล็กน้อยในโรงเปี๊ยะมังกรเขียว ก็จะมีหมู่บ้านมังกรเขียวก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วผมจะเล่นให้ฟังสักวันแรก 2-3 วันแรก4 วันแรกนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง E. 2. The church. อันนี้ก็เราสามารถที่จะอธิษฐานขอพรนะครับเราจะได้สิ่งต่างๆได้ F. 2. The G. 2. The forest. G. 3. The road to the east. อันนี้ขอไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็มาฝึกเล่นเวลาใครต้องการที่อยากจะชอบแนวนี้ก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับก็ค่อยๆศึกษา F. 3. The barley fields. F3 The barley field Workers can grow some barley grain in the barley fields. คนงานสามารถปลูกข้าวบาเล่ในทุ่งข้าวบาเล่ได้ ก็จะปลูกนะครับในการปลูกก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเราจะต้องใช้อาหารนะครับในการที่จะวางคนงานไว้ที่นี่ผมก็จะ enter There are currently 0 workers here. The maximum at this location is 20. How many workers do you want to grow some barley grain? ในการปลูกข้าวบาเล่ก็จะเพิ่มสูงสุดได้20 คนผมก็จะเอาไว้ตรงนี้สัก10 คนก่อนก็ใส่ตัวเลขครับ1 0แล้วก็ enter ไป There are now 1 workers here. เอาใหม่มันคนเดียวเองมันใส่ There are currently 1 workers here. The maximum at this There are now 10 workers here. ใส่แบบนี้นะฮะแล้วก็จะไปที่อื่นนะครับไปที่อื่น
E3 the village store อันนี้ก็จะเป็นการ Workers can keep down the rats and maybe sell a few things คนงานสามารถกำจัดหนูและอาจขายของบางอย่างในร้านค้าของหมู่บ้าน จับหนูก็จะเป็นการอาจจะเป็นการมารบกวนในการปลูกข้าวในการเก็บเกี่ยวของเราได้เราก็จะวางคนงานไว้ที่นี่นะครับ enter There are currently 0 workers here. The maximum at this location is 10. How many? 10 คนเต็มไปเลยแล้วกันนะฮะเพื่อความปลอดภัย There are now 10 workers here. D3 the marketplace. D4 the mill and bakery. New Melon D4 the mill and bakery. Melon Bakery แล้วก็ Workers can grind flour and bake some bread in the mill and bakery. คนงานสามารถบดแป้งและอบขนมปังในโรงสีและเบเกอรี่ได้ เราก็จะสามารถที่จะทำอาหารนะครับในการทำอาหารผมก็จะวางคนงานไว้ที่นี่ด้วย There are currently 0 workers here. The maximum at this location is 10. How many workers do you want to? 10 คน There are now 10 workers here. ผมจะกดตัว V เช็คว่าผมเหลือคนงานที่จะไปทำงานอย่างอื่นได้อีกเหลือเท่าไหร่ You have 100 villagers, and you currently have 30 villagers doing some work. เขาบอกว่าผมมีคนงานอยู่100 คนนะครับแล้วก็มีอยู่30 คนที่กำลังทำงานอยู่เพราะนั้นผม70 คนผมก็จะต้องรู้เองว่ามันเหลือ70 คน E4 the wheat fields. Wheat field ก็คือ Workers can grow some wheat grain in the wheat fields. คนงานสามารถปลูกข้าวสาลีในทุ่งข้าวสาลีได้ ปลูกข้าวสาลีนะครับใน There are currently 0 workers here. The maximum at this location is 20. มีอยู่20 คนถ้าเราวางไว้เต็มที่เราก็จะเอาไว้10 คนนะฮะแล้วแต่เลยนะครับบางคนอยากเอาวางเต็มก็แล้วแต่ท่านเลยนะ There are now 10 workers here. F4 the dike. ผมจะเช็คอันนี้เอาไว้แก้ปัญหาน้ำท่วมเวลามีน้ำท่วมนะครับ Workers can guard against floods in the dike. เรากด A เช็คว่ามันจะบอกเลยว่าที่นี่เขาเอาไว้สำหรับทำอะไรฟังไม่ออกก็แปลเอา คนงานสามารถป้องกันน้ำท่วมในเขื่อน ง่ายนิดเดียวED4 the mill and bakery. C4 the farmhouse. ฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์นี่ก็จะเอาไว้ทำอะไรมั่ง Workers can tend to the farm animals in the farmhouse. ใช้ตัว A เช็คเอานะครับไม่เช็คคนงานสามารถดูแลสัตว์ในฟาร์มในบ้านไร่ได้ ตัวนี้ก็จะทำให้เรามีไข่มีอาหารที่จะเพิ่มขึ้นนะครับผมก็จะเพิ่มคนไว้ที่นี่ There are currently 0 workers here. The maximum at this location is 10. How many workers do you want to tend to the farm animals? ก็จะมีเพิ่มได้สูงสุด10 คนเหมือนกันผมก็จะเพิ่มไว้ทั้ง10นั่นแหละ There are now 10 workers here. You have 100 villagers, and you currently have 50 villagers doing some work. B4 the weather station. Workers can forecast the weather for tomorrow in the weather station. พนักงานสามารถพยากรณ์อากาศสำหรับวันพรุ่งนี้ได้ที่สถานีตรวจอากาศ ก็สามารถที่จะพยากรณ์ก็คือจะได้ส่งรายงานพยากรณ์อากาศของวันพรุ่งนี้ได้ว่ามาให้เราได้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับในการที่เราจะเตรียมตัวในการที่จะทำ There are currently 0 workers here. The maximum at this location is 4. สูงสุดได้4 คนนะครับก็4 คนไม่เป็นไรฮะ There are now 4 workers ผมก็ here. จะวางคนงานไว้ที่นี่ด้วย A4 the woods. อันนี้ Workers can gather nuts and berries in the woods. อันนี้เราสามารถที่จะให้เขาเก็บผลไม้เก็บอะไรได้นะครับเพื่อจะมาเสริม There are currently 0 workers here. The maximum at this location is 10. How many work none lock on? There are now 10 workers here. ผมก็จะวางไว้ที่นี่เหมือนกัน A4 A3 the road to the west. B3 the blacksmith. There are currently 0. None lock off. None lock on. There are now 10 workers here. B3 อันนี้ the เอาไว้ตี blacksmith. เหล็กนะครับผมก็จะเอาไว้ตีเหล็กก็แล้วกัน B2 the watchtower. A wake. There are currently 0 workers here. The maximum at this location is 4. There are now 4 workers here. ก็วางอันนี้ก็คือเป็นการเอาไว้สังเกตการว่ามีใครมาบุกรุกเราหรือเปล่านะฮะก็จะประมาณนี้เมื่อเราพอใจแล้วเราก็จบวันนะครับในการที่จะจบภารกิจเราก็กดตัว E ไป Are you sure you wish to end the day? Please type Y or N. แล้วก็พิมพ์ Y หรือว่า No ไปเมื่อเราจะจบหรือไม่เนี่ยผมก็จะกด Y ไป Okay, events this day in Dragon Village. Today's weather was sunshine, which was good for crops. สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีการเพาะปลูกที่ดีนะครับมีแสงแดดพยากรณ์อากาศก็มีแดดดีในเหมาะสมต่อการเพาะปลูกนะครับ
เลื่อนลูกศรลงมาเลย Workers grew 18 bags of grain in the wheat fields. เนี่ยเขาก็จะบอกสถานะต่างๆนะครับถ้าเราฟังไม่ออกเราก็แปลเลย Today's weather was workers grew 18 bottom blank top blank. It is day 2. Time to instruct your workers. You are at location B 2 the watchtower. เดี๋ยว The story so far bottom blank top blank. It is day 2. Time to instruct bottom blank. Rocky's Numlock off. Rocky's Dragon Village. The story so you probably already better get stuck in. You probably already know about the wolf. You are the return to better get stuck. You are the leader of a small. It is day 2. Time to instruct your the story so you probably already know about the wolves, the outlaws, the floods and the dragon. Better get stuck in. Return to Dragon Village and you are the leader of a small set. It is day 2. Status. You currently have 78 villagers. You return to Dragon Village and you have 100 villagers. You currently have 78 villagers doing some work. You return to Dragon Village. You have 78 back. You have 222 available food. You have 2 gold coins. You have 8 goods to. It is day 2. Time to instruct your workers. You are at location B 2 the one. The story so far you probably already know about the wolves. The better get stuck in. Return to Dragon Village. You are the leader of a small settlement called. You probably already know about better get stuck in. Return to Dragon Village and continue your day. It is day 2. Time to instruct your worker. Main menu. Abandon current game and view the instructions. Listen to some quick verbal instructions. Toggle speech off or on. Play the game. B 3 the B 2 the watchtower. Wake. ก็จะมี You have 222 available food. ก็จะมี222อาหารนะครับเราก็จะมีเพิ่มเราเช็ค Today's weather forecast is drought, which will be bad for crops. This forecast is 90 reliable. ไม่ค่อยจะดีต่อการเพาะปลูกนะครับพยากรณ์อากาศวันนี้ไม่ค่อยจะดีต่อการเพาะปลูกใช่ไหมเดี๋ยวกัน The story so far in Dragon. You probably already know about the wolves, the outlaws, the floods and the dragon. Better get stuck in. Return to Dragon. You probably already know about the wolves, the outlaws. คุณคงรู้เกี่ยวกับหมาป่าอาชญากรน้ำท่วมและมังกรแล้ว You bet return to Dragon Village. It is day B 3 the blacksmith. C 3 the D 3 the marketplace. D 2 the green D 1 C 2 the village. There are currently 0 workers out of a map. ผมก็จะมาเพิ่มคนงานจากที่นี่นะครับในการสร้างหมู่บ้าน Workers can. คนงานสามารถทำตะกร้าและบางทีทารกหรือ2คนในกระท่อมของหมู่บ้าน There are currently 0 workers here. The max. There are now 10 workers here. D 2 the green dragon. E 2 the church. There are currently 0. เมื่อกี้พยากรณ์บอกว่าวันนี้การเพาะปลูกไม่ค่อยจะดีนะผมก็จะมาที่เชิญในการขอพรเลยแล้วกันเอาคนนี้สูงสุดได้10คนนะจะได้มีผลนะ There are now 10 workers here. วางคนงานไว้ที่นี่นะครับ 2 the guardhouse. You have 100 villagers, and you currently have 98 villagers doing some work. ก็2คนก็จะเอาไว้ There are currently 0. ไว้เช็ค There are now ป้องกันก็แล้วกันนะครับมันสูงสุดได้บางทีสมมุติว่าวันที่2ผมก็พอใจว่าจะเอาแค่นี้นะครับผมก็จะ 2. Numlock on. กดตัว E เพื่อจบวัน Are you sure you wish to end the day? Please type Y or N. กด Y Okay. Events this day. Numlock off. เมื่อจบวันที่2แล้วก็จะมีสถานะบอก Workers grew 6 bags of today's weather was drought. เมื่ออากาศไม่ค่อยจะดีก็เขาบอกว่า Workers grew 6 bags of grain in the wheat fields. มันฟังไม่ออกแล้วก็แปลเลย คนงานปลูกข้าว6ถุงในทุ่งข้าวสาลี Workers grew 5 bags of grain in the barley fields. คนงานปลูกข้าว5ถุงในทุ่งข้าวบาเล่ Workers used 45 bags of grain and made 128 loaves of bread in the mill and bakery. คนงานใช้เมล็ดพืช45ถุงและทำขนมปังได้128ก้อนในโรงสีและเบเกอรี่ เราเลือกลูกศรเช็คนี่แหละเวลาเราจบแต่ละวันภารกิจแต่ละวันเราก็จะได้เขาก็จะบอกเราอย่างนี้ Animals at the farm ate 9 bags of grain and provided 14 eggs and 14 cheeses at the farmhouse. สัตว์ในฟาร์มกินข้าว9ถุงและให้ไข่14ฟองและชีส14ตัวที่บ้านไร่ Workers gathered 12 nuts. คนงานเก็บถั่วและผลเบอร์รี่12ชิ้นในป่า Workers at the คนงานในโรงตีเหล็กใหม่9ชิ้น
Villages weave 3 new basket work. หมู่บ้านจักสานเครื่องจักสานใหม่3รายการ A couple of villagers took some. ชาวบ้าน2คนหยุดงานเพื่อเลี้ยงลูก As a complete coincidence, one บังเอิญมากที่ชาวบ้านอายุน้อยคนหนึ่งมาถึงวันนี้ เราก็จะได้คนงานเพิ่มมาอีก1 คน visiting travelers paid a handsome 4 gold for just 2 goods at the village store. ผู้มาเยือนจ่ายเงิน4เหรียญทองสำหรับสินค้าเพียง2ชิ้นที่ร้านค้าในหมู่บ้าน เราก็จะได้ตังค์ Prayers seem to be answered when a small red ruby is found on a gravestone. คำอธิษฐานดูเหมือนจะได้รับคำตอบเมื่อพบทับทิมสีแดงเม็ดเล็กๆบนป้ายหลุมศพ Rats help themselves to 1 grain. หนูช่วยตัวเองไป1เม็ด Rats help. หนูช่วยตัวเองถึง9อาหาร Villagers ate up 1. ชาวบ้านกินข้าวหมด106มื้อวันนี้ Tomorrow's weather. พยากรณ์อากาศพรุ่งนี้มีแสงแดดจะดีสำหรับพืชผลการคาดการณ์นี้มีความน่าเชื่อถือ90 Villagers feel safe from outlaws. ชาวบ้านรู้สึกปลอดภัยจากพวกนอกกฎหมาย Villagers. ชาวบ้านรู้สึกปลอดภัยจากหมาป่า You have 101 villagers. คุณมีชาวบ้าน101คน เพิ่มมา You currently have 100 villagers doing some work. ขณะนี้คุณมีชาวบ้าน100คนกำลังทำงานบางอย่าง You have 34 bags of grain. คุณมีธัญพืช34ถุง ธัญพืช You have 275 available food. คุณมีอาหาร275รายการ You have 6 gold coins. คุณมี6เหรียญทอง You have 18 goods to sell. คุณมีสินค้า18รายการที่จะขาย You have 1 rubies. คุณมีทับทิม1เม็ด Rumors suggest there are around 0 outlaws in the hill. Rumors suggest return to Dragon Village. It is day 3. Time to instruct your workers. ก็จะเป็นวันที่3นะครับเป็นวันที่3แล้วเราก็จะมาเช็คพยากรณ์อากาศก่อนวันนี้เป็นยังไงบ้าง Today's weather forecast is sunshine, which will be good for crops. This forecast is 90 reliable. เมื่อในการเพาะปลูกนะครับมันมีผลดีผมก็จะเอาคนงานเนี่ยผมเช็คก่อนว่าเขาอยู่ที่ไหนผมจะกดแท็บ B. 3. The blacksmith. 10 workers. ผมก็จะเอาจากคนตีเหล็กเนี่ยจาก10คนเหลือ5คน There are now 0 workers here. ก็จะ There are currently 0. There are now 5 workers here. ผมจะเอาไปช่วยเพาะปลูกนะครับเพราะวันนี้เป็นวันที่ดี E. 3. The village store. 10 workers. There are F. 3. The barley fields. 10 workers. ก็จะมีเพิ่มเป็น12คนนะ There are currently 10 workers here. There are now 12 workers here. A. 4. The woods. 10 workers. คนเก็บผลไม้ก็มีอยู่10คนเหมือนเดิ B. ม 4. The Weather station. 4 workers. C. 4. The farmhouse. 10 workers. D. 4. The mill and bakery. 10 work. E. 4. The wheat fields. 10 workers. There are currently 10 workers here. 13คน There are now 13 work. You have 101 villagers, and you currently have 100 villagers doing some work. อีก3คนเหรออีก3 You have 101 villagers, and you currently have 100 villagers doing some work. เหลืออีกคนหนึ่งเอาไว้ทำอะไรดี There are currently 13 workers out of a maximum of 20 in the wheat field. E. 3. F. 3. The barley field. There are currently 12 workers out. There are currently 12 workers. There are now 13 workers here. เพิ่มมา10แล้วก็พอผมพอใจแล้วผมก็จะจบวันโดยกดตัว E ฮะ Are you sure you wish to end the day? Please Okay, type 1. let's go Please for press Y. Y. Okay. Special event. Special Event Late in the evening, a herald arrives from the king. Standing in the, it is the king's wish. This village on the no, if today's weather was rain. A herald rocks up in the marketplace and seems to return to dragon. A herald rocks up in the marketplace and seems to think this is a holiday camp fit for a king. ผู้ประกาศคนหนึ่งเดินเตร่ไปมาในตลาดและดูเหมือนว่าที่นี่เป็นค่ายพักร้อนที่เหมาะสำหรับราชา Today's weather was rain, which was dodgy for crops. สภาพอากาศวันนี้มีฝนตกชุกซึ่งไม่เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูก นั่น Workers grew 19 bags of grain in the wheat fields. คนงานปลูกข้าว19ถุงในทุ่งข้าวสาลี Workers grew 19 bags of. คนงานปลูกข้าว19ถุงในทุ่งข้าวบาเล่ Workers used 45 bags of grain and made คนงานใช้เมล็ดพืช45ถุงและทำขนมปังได้148ก้อนในโรง animals at the farm. สัตว์ในฟาร์มกินข้าว9ถุงและให้ไข่19ฟองและชีส19ตัวที่บ้านไร่ Workers gathered. คนงานเก็บถั่วและผลเบอร์รี่12ชิ้นในป่า Workers at the smithy forged. คนงานในโรงตีเหล็กใหม่5ชิ้น Villages weaved 3 new baskets. หมู่บ้านจักสานเครื่องจักสานใหม่3รายการ A couple of villagers took some time off work to make. ชาวบ้าน2คนหยุดงานเพื่อเลี้ยงลูก As a complete coincidence, one young villager came of age today.
บังเอิญมากที่ชาวบ้านอายุน้อยคนหนึ่งมาถึงวันนี้ เราก็แบบนี้เราก็จะได้คนงานเพิ่มอีก1 คน Visiting travelers paid a handsome 4 gold for just 2 goods at the village store. ผู้มาเยือนจ่ายเงิน4 เหรียญทองสำหรับสินค้าเพียง2 ชิ้นที่ร้านค้าในหมู่บ้าน ก็มีคนมาเยี่ยมเราก็สามารถที่จะใช้เงิน Prayers seemed to be answered when 11 baskets were found at the village store. คำอธิษฐานดูเหมือนจะได้รับคำตอบเพื่อพบตะกร้า11ไปที่ร้านค้าในหมู่บ้าน 3:59 a.m. Store workers prevented rats from eating any grain. คนงานในร้านค้าป้องกันไม่ให้หนูกินข้าว Store workers prevented rats from eating any grain. Rats helped themselves to 9 food. Villagers ate up 112 food this day. ชาวบ้านกินข้าวหมด112มื้อวันนี้ Rats helped. Store workers. Rats. หนูช่วยตัวเองถึง9 อาหาร Villager. Tomorrow's weather forecast is drought, which will be bad for crops. พยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้คือภัยแล้งซึ่งจะส่งผลเสียต่อพืชผลการคาดการณ์นี้มีความน่าเชื่อถือ90 Villagers feel safe from outlaws. ชาวบ้านรู้สึกปลอดภัยจากพวก Village. You have 102 villagers. คุณมีชาวบ้าน102 คน You currently have 101 villagers doing some work. ขณะนี้คุณมีชาวบ้าน101 คนกำลังทำงานบางอย่าง You have 18 bags of grain. คุณมีเมล็ดพืช18 ถุง You have 352 available food. คุณมีอาหาร352 รายการ อาหารเนี่ยมันจะสำคัญนะครับถ้าเรามีคนเพาะปลูกไม่พอหรืออะไรยังไงก็ตามเนี่ยมันจะมีผลคนเราไม่ครบนะครับถ้าขาดอาหารเขาก็จะตายไปคนงานเราก็จะไม่พอที่จะทำอย่างอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสำคัญมากเลย You have 10 gold coins. มีอยู่10 ทอง You have 35 goods to sell. 35 ชิ้นสำหรับที่จะขายนะฮะ You have 1 rubies. 1 ทับทิม Rumors suggest there are around 0 outlaws and rumors suggest there are thought to be 0 wolves. Return to Dragon. It is day 4. Time to instruct your workers. You are at location F. เป็นวันที่4นะครับเป็นวันที่4ผมก็จะเช็คพยากรณ์อากาศดูกด W เช็ค Today's weather forecast is drought, which will be bad for crops. This forecast is 90 reliable. ก็จะอากาศก็แห้งแล้งครับสำหรับวันนี้นะครับมีความเป็นไปได้ 90%ถ้าแห้งแล้งผมจะต้องเพราะว่าการเพาะปลูกก็จะไม่ค่อยดีนะครับก็จะมีอะไรเนี่ย A. 4. The woods. 10 workers. จะให้คนหนึ่งนะครับมาเสริมที่ A. 4. B. 4. The Weather Station. C. 4. The farmhouse. C. 5. The river. C. 3. The D. 3. The marketplace. ตลาดนะครับตลาด Workers can sell goods to passing travelers to earn some money in the marketplace. คนงานสามารถขายสินค้าให้กับนักเดินทางที่ผ่านไปมาเพื่อหารายได้ในตลาด ผมก็จะมีคน There ว่าง are currently 0 workers here. The maximum at this location is 10. How many? There are now 1 workers. You have 102 villagers, and you currently have 102 villagers doing some work. ก็จะมีอยู่2 E. 3. The village store. F. 3. The barley fields. เพราะปลูกไม่ค่อยดีเหรอเพราะปลูกไม่ค่อยดีผมก็จะ There are currently 13 workers. เหลือ10 คนก็พอ There are now 10 workers. F. E. 4. The wheat fields. There are currently There are now 10 E. D. 3. The C. D. 3. The mark. You have 102 villagers, and you currently have 96 villagers doing some work. 7 8 9 10 12มี6 คน There are มาเพิ่ currently ม 1 work. ตลาดนะครับ There are now 6 work. ลดคนที่เพาะปลูกไปนะครับเพราะว่าอากาศไม่ค่อยจะดีก็เมื่อพอใจแล้วผมก็กด E เพื่อจบวัน Are you sure you wish to end the day? Please type Y. Please กด press Y Y or OK. Events this day. แล้วก็มาเช็คผลมันมีอะไรเกิดขึ้นยังไงบ้าง Workers grew 4 bags of grain in the wheat fields. ก็จะมี คนงานปลูกข้าว4 ถุงในทุ่งข้าวสาลี เพราะว่ามันปลูกไม่ดีนะอากาศไม่ดี Workers grew 4 bags of grain. คนงานปลูก Workers used 26 bags of grain and made 74 loaves of bread in the mill and bakery. คนงานใช้เมล็ดพืช26 ถุงและทำขนมปังได้74 ก้อนในโรงสีและ Animals at the farm ate 0. สัตว์ในฟาร์มกินข้าว0 ถุงและให้ไข่0 ฟองและเนยแข็ง0 ฟองที่บ้านไร่ Workers gathered 16 nuts and berries in the woods. คนงานเก็บถั่วและผลเบอร์รี่16 ชิ้นในป่า Workers at the smithy forged 4 new metal. คนงานในโรงตีเหล็กใหม่4 ชิ้น Villages weaved 3 new basket goods. A couple of villagers. As a complete coincidence, 1 young villager came. บังเอิญมากที่ชาวบ้านอายุน้อยคนหนึ่งมาถึงวันนี้ Passing travelers paid 7 gold. ผู้เดินทางผ่านจ่ายเงิน7 ทองสำหรับสินค้า7 ชิ้นที่ตลาด Visiting travelers paid a handsome 4 gold. ผู้มาเยือนจ่ายเงิน4 เหรียญทองสำหรับสินค้าเพียง2 ชิ้นที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
Prayers seem to be answered when events this day in Dragon Village. Rats help themselves to 8 villagers ate up. Not tomorrow's weather forecast is some clouds, which will be okay for crops. This forecast is 90 reliable. พยากรณ์อากาศพรุ่งนี้มีเมฆบางส่วนซึ่งน่าจะโอเคสำหรับพืชผลการคาดการณ์นี้มีความน่าเชื่อถือ90 Villagers feel safe from outlaws. You have 103 villagers. มี103 คน You currently have 0 you have 3 you have 337 available food. 300 กว่าอาหารเราไม่น่าจะขาด You have 30 you have 1 rumors suggest there are rumors. Return to Dragon Village. It is day 5. Time to instruct your workers. You are at location D3, the marketplace. Today's weather forecast is some clouds. Today's weather forecast is some clouds, which will be okay for crops. พยากรณ์แม่นซะด้วยนะฮะวันนี้เป็นวันที่ดีเพราะฉะนั้น E3 the village store. D3 the marketplace. ผมจะเอาคนจากตลาดนี้ออกไปเพื่อ There are now 0 workers here. E3 the village store. กดแท็บไปก่อนนะฮะกดแท็บไปก่อนอันนี้ร้านค้านี่มันป้องกันหนูนี่ผมไม่เอาออกดีกว่า F3 the barley fields. 10 workers. A4 the woods. 10 workers. เก็บผลไม้ในป่านี่ก็เอาเรียกกลับมาก่อนนะฮะหยุดเก็บ There are now 0 workers here. B4 the Weather station. 4 work C4 the farmhouse. 10 workers. D4 the mill and bakery. 10 workers. อันนี้คนทำขนมก็ยังไม่หยุด E4 the wheat fields. 10 workers. There are currently 10 workers. การเพาะปลูกวันนี้ดีผมก็จะเพิ่มเต็มกำลังเลย20 คนตรงนี้นะฮะ There are now 20 workers here. B2 the watchtower. 4 workers. การสังเกตการณ์นี่ให้เหลือสัก1 คนก็พ There อ are currently 4. There are now 1 workers here. C2 the village cottages. E2 the church. 10 workers. โบสถ์นี่ก็จะให้เหลือ5 คนก็พอ There are now 5. อันนี้สำหรับอธิษฐานนะครับ F2 the guardhouse. 2 workers. B3 the blacksmith. 5 workers. E3 the village store. 10 workers. F3 the barley fields. 10 workers. ตรงนี้อยากจะเพิ่มเหมือนกัน You have 103 villagers, and you currently have 87 villagers doing some work. โอเค87 คน There are currently 10 workers here. The max. 20 เหมือนกัน There are now 20 workers here. You have 103 villagers, and you currently have 97 villagers doing some work. 97 คนจาก103 คนใช่ไหม8 9 11 2 3หรือ6 คนผม F2 the guardhouse. There are currently 2 workers here. The maximum. There are now 8. You have 103 villagers, and you currently have 103 villagers doing some work. ก็จะ300 คนทำ103 คนทำงานนะครับเมื่อพอใจแล้วเราก็กดหยุดนะดูซิว่าพืชผลมันจะดีไหมนะครับผมก็จะจบวัน Are you sure นี้ you wished? Okay. Events this day in Dragon Village. Return to today's weather with some clouds, which was okay for crops. Workers grew 31 bags of grain in the wheat fields. โอ้ข้าวได้31 ถุง Workers grew 42 bags of grain in the barley fields. บาร์ลี่ก็42 ถุง Workers used 50 bags of grain and made 142 loaves of bread in the mill and bakery. โอ้ คนงานใช้เมล็ดพืช50 ถุงและทำขนมปังได้142 ก้อนในโรงสีและเบเกอรี่ Animals at the farm ate 9 bags of grain and provided 14 eggs and 16 cheeses at the farmhouse. สัตว์ในฟาร์มกินข้าว9 ถุงและให้ไข่14 ฟองและชีส16 ตัวที่บ้านไร่ Workers at the smithy forged 5 new metalware goods. Villages weaved 3 new basketware goods. Visiting travelers paid a handsome 4 gold for just 2 goods at the village store. Prayers seemed to be answered when 7 gold was found at the market. คำอธิษฐานดูเหมือนจะได้รับคำตอบเมื่อพบทองคำ7 ชิ้นที่ตลาด Store workers prevented rats from eating any grain. Rats helped themselves to 9 food. Villagers ate up 97 food this day. ชาวบ้านกินอาหาร97 มื้อในวันนี้ Tomorrow's weather forecast is drought, which will be bad for crops. This forecast is 90 reliable. Villagers feel safe from outlaws. You have 103 villagers. You currently have 103 villagers doing some work. You have 14 bags of grain. You have 403 available food. You have 38 gold coins. You have 39 goods to sell. You have 1 rubies. Rumors suggest return to Dragon Village. It is day 6. Time to instruct your workers. You are at location F2. Today's weather forecast is drought, which will be bad. ก็ประมาณนี้นะครับผมว่านะก็เวลาวิธีเล่นก็จะประมาณนี้เลยเราก็จะต้องบริหารคนเอาเองนะครับตอนนี้ทุกคนได้ทำงานแล้ววันที่6ต่อมาเนี่ย
เป็นวันที่ไม่ค่อยจะดีต่อการเพาะปลูกเพราะนั้นในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ผมก็จะเอาไปที่ตลาดแทนนะครับในบางส่วนเนี่ย You have 103 villagers, and you currently have 103 villagers doing some today's weather. พยากรณ์อากาศวันนี้ฝนแรงซึ่งจะส่งผลเสียต่อพืชผลการคาดการณ์นี้มีความน่าเชื่อถือ 90 G, F, 2, the F, 3, the barley fields. ลดเหลือ15 คนก็พอ There are currently 20 workers here. There are now 5 F, E, 4, the wheat fields. There are now 15 workers D, 4, the mill and bakery. There are currently 10 work C, 4. There are currently 10 B, 4. There are currently 4 work B, 5. The river B, 3. The blacksmith. There are currently 5 C, 3. The building block. You need another 20 lumber and 20 stone D, 3. The marketplace. There are currently 0 workers here. There are now 10 work. You have 103 villagers, and you currently have 103 villagers doing some work. ก็จะเอาดึงจากเพาะปลูกจาก20 คนเหลือ15 คนจากตรงนั้นเริ่มมาเพิ่มตลาดตรงนี้ให้เต็มนะครับเพื่อเราจะต้องหารายได้นะครับเมื่อผมพอใจแล้วผมก็จะจบวัน Are you sure you wish to? Okay. Special event. You are alarmed to hear reports of a large gang of outlaws arrive. Your good village folk look close to panic. Fortunately, lookouts got มีผู้บุกรุกนะครับเราก็จะเช็ค Today's weather was drought, which was workers grew 7 bags of grain in the ก็ barley ยังพอ fields. ได้นะครับแห้งแล้งแต่ก็มันก็ยังปลูกพอได้ Workers used 30 bags of grain and made 90 loaves of bread in the mill and bakery. Animals at the farm ate 0 bags of grain and provided 0 eggs and 0. จากฟาร์มเนี่ยก็สัตว์ก็ไม่ได้ให้พืชผลอะไรนะฮะ Workers at the smithy forged 6 new metalware goods. Villages weave 3 new baskets. Passing travelers pay 10 gold for 12 good. Visiting travelers paid a handsome 2 gold for just 1. Prayers seemed to be answered when 5 gold was found at the market. Rats helped themselves to 11. Villagers ate up 113 food this day. Tomorrow's weather for lookouts are rather hazy about outlaw activity. Villagers feel safe from wolf. Lookouts are rather hazy about outlaw activity. ระวังค่อนข้างคลุมเครือเกี่ยวกับกิจกรรมนอกกฎหมายในวันพรุ่งนี้ Villagers, you have 103 villagers. You currently have 103 villagers. You have 0 bags of grain. You have 369 available food. You have 35. You have 1. Rumors suggest there. Return to Dragon Village. It is day 7. Time to instruct your workers. You are at location D, 3. The marketplace. Today's weather forecast is rain. D, 2. The Green Dragon Tavern. C, 2. The village cottages. B, 2. The watch. C, 2. B, 2. You have 103 village. There are currently 1 workers out of a maximum of A, 2. The hills. A. Today's weather forecast is rain, which will be dodgy for crops. This forecast is 90 reliable. วันนี้ฝนตก พยากรณ์อากาศวันนี้คือฝนจะตกชุกสำหรับพืชผลการคาดการณ์นี้มีความน่าเชื่อถือ 90 A. 4. The woods. There are currently 0. B. 4. The Weather Station. There are currently 4 workers. C. 4. The farm. There are currently 10 workers out of a maximum of 10 in the farmhouse. เอาฟาร์มเฮาส์คนทำดูแลฟาร์มนี่หยุดเอาไว้ก่อ There น are now 0. แล้วก็จะมี D. 4. The mill and bakery. ผมจะ E. 4. The wheat. เอาคนจากฟาร์มนี่ไปดูแลน้ำท่วม E. 3. F. 3. The bar. F. 4. The dike. นะครับ There are currently 0 workers out of workers can. ตำแหน่งนี้ คนงานสามารถป้องกันน้ำท่วมในเขื่อน There are currently 0 workers. There are now 10 workers here. แล้วก็จบวัน Are you sure? Okay. If workers grew 22 bags of grain in the wheat field. มันก็ได้อยู่นะ Workers grew 22 bags of grain and workers used 44 bags of grain and made 138 loaves of bread in the mill and bakery. คนงานใช้เมล็ดพืช 44 ถุงและทำขนมปังได้ 138 ก้อนในโรงสีและเบเกอรี่ Guards fought off 5 outlaws and 2 outlaws were killed in the attack. ยามต่อสู้กับพวกนอกกฎหมาย 5 คนและพวกนอกกฎหมาย 2 คนเสียชีวิตในการโจมตี Workers at the smithy forged 5 new metalware goods. Villages weaved 3 new basketware goods. A couple of villagers took some time off work to make a baby. As a complete coincidence, 1 young villager came. Passing travelers paid 10 gold for 12 goods. Visit prayers. Rats help villagers ate up. Tomorrow's weather. Lookouts are. Tomorrow's weather forecast is drought, which will be bad for crops. การพยากรณ์ของวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ พยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้คือภัยแล้งซึ่งจะส่งผลเสียต่อพืชผลการคาดการณ์นี้มีความน่าเชื่อถือ 90 คือเราจะไม่ได้รับรายงานทุกวันเพราะว่ามันบางทีเราก็จะไม่ได้รับรายงานเหมือนกับ
พืชผลบางวันเราก็จะไม่ได้อะไรประมาณนี้อาจจะได้ไม่ดีหรืออะไรประมาณนี้ Look, you have 104 villagers. You currently have 103 villagers doing some work. You have 0 bags of grain. You have 400 available food. 400นะเรามี400คนงานเราเพิ่มมาใหม่อีก1คน You have 69 gold coins. You have 1 ruby. Rumors suggest return to Dragonville. It is day 8. Time to instruct your workers. You are at location F4, the dike. Today's weather forecast is drought. There are now 0. วันนี้จะเป็นน้ำท่วมยังไม่เกิดนะครับก็เอาจากคนที่ดูแลเขื่อนไปทำ ED4, the mill and bakery. There are currently 10 work. C4. There are currently 0 workers here. There are now 10 workers here. C. มาดูแลฟาร์มแทน D3, the marketplace. There are currently 10 workers out of a maximum of 10 in the marketplace. There are currently 10 workers out of a. There are currently. จากตลาดนี่ให้เหลือ5คนพอ There are now D2, the E2, the church. You have 100. There are currently 5 workers at E3, the village store. There are currently 10 work. F3, the ED, C3. การเพาะปลูกไม่ดีก็จะต้องทB3, the blacksmith. A3, the road to the west. A2, the hills. You have 104 villagers, and you currently have 98 villagers doing some work. 91 You have 104 villagers. 3 4มี6 There ค are น currently 0 workers here. ก็จะเอา6คนที่เหลือเนี่ยมาตามมากำจัดพวกนอกกฎหมาย There are now 6 workers here. ผมก็จะจบวันนะ Are you sure? Okay. Special event. You are shocked to learn that a large pack of wolves has arrived in the form. Your good village folk look close to panic. Fortunately, Brian, lookouts to the watchtower, guards to the guardhouse. Send for help from hunt them down in as village leader. Press any key to events this day in drought. Today's weather was drought, which workers grew 6 bags of workers used 12 bags of grain and made animals at the farm ate 0 bags of grain and provided 0 armed villagers pursued outlaws into the hills and 1 outlaws were killed in the attack. ชาวบ้านติดอาวุธไล่ตามพวกนอกกฎหมายบนเนินเขาและพวกนอกกฎหมาย1 คนเสียชีวิตในการโจมตี Unfortunately, 1 villager went missing in the hills, presumed. น่าเสียดายที่ชาวบ้าน1 คนหายไปบนเนินเขาโดยสันนิษฐานว่าเสียชีวิตแล้ว Workers at the smithy forged 6 new metalware goods. Villages weaved 3 new baskets. A couple of villagers took some time off work to make a baby. As a complete coincidence, 1 young village path visiting prayer village tomorrow. Look out. You have 104 villagers. You currently have 103 villagers doing some work. เมื่อกี้ก็เสียชีวิตเป็น1คนแล้วก็มาเพิ่มมาอีก1คนก็จะมีอยู่ You have 0 bags of grain. เท่าเดิมนะ You have 321 available food. โอ้อาหารลดด้วย You have 78 gold coins. You have 1 rubies. Rumors return to Dragon. It is day 9. Time to instruct your workers. You are at location A, B. Today's weather forecast is floods, which will. พยากรณ์อากาศวันนี้คือน้ำท่วมซึ่งอาจเป็นภัยพิบัติสำหรับพืชผลการคาดการณ์นี้มีความน่าเชื่อถือ 90 C2, the village. D2, E2, F3, the barley fields. F4, the dike. There are currently 0 workers here. The maximum. There are now 1 workers here. You have 104 villagers, and you currently have 104 villagers. วันนี้น้ำท่วมผมต้องหาคนมาดูแลตรงนี้แทน E, D, C4, the farmhouse. There are now D, E, F4. There are currently 1 work. There are now 10 workers. You have 104 villagers, and you currently have 103 villagers doing some work. F3, the barley fields. There are currently 15 workers out of a map. E3, the village store. E2, the church. D2, the D1, D, C2, C, D, E, F3, F2, the guardhouse. There are currently 8 workers out. There are currently 8 work. There are now 9 workers here. You have 104 villagers, and you currently have 104 villagers. จบวันนะครับผมก็จะเอาคนไปดูแลน้ำท่วมจากฟาร์มให้หยุดทำฟาร์มแล้วก็ไปดูแลเขื่อนแล้วก็จะเอามาเพิ่มหอบังคับการใหม่ที่นี่อีก1 คนก็จะทุกคนก็จะได้ทำงานเมื่อพอใจผมก็จะจบวัน Are you sure you wish to end the day? Okay. Events this day in Dragon Village. Today's weather was floods, which was a possible disaster for crops. Workers grew 22 bags of grain in the barn. ก็จะมีได้อยู่นะครับก็ยังสามารถได้อยู่ Floods were held by the dike and workers have saved today's crop of 22 bags of wheat and 22 bags of barley. เอาละ เขื่อนกั้นน้ำถูกน้ำท่วมและขนงานได้ช่วยชีวิตพืชผลในวันนี้ข้าวสาลี22 ถุงและข้าวบาเล่22 ถุง ก็ยังได้ผลนะ Workers used 44 bags of grain and made 132 loaves of bread in the mill and bakery. คนงานใช้เมล็ดพืช44 ถุงและทำขนมปังได้132 ก้อนในโรงสีและเบเกอรี่ ว่าไอ้พวก
ทำขนมเนี่ยมันสำคัญนะครับมันเป็นอาหาร Armed villagers pursued outlaws into the hills, but no outlaws were found. ชาวบ้านติดอาวุธไล่ตามพวกนอกกฎหมายบนเนินเขาแต่ไม่พบพวกนอกกฎหมาย Unfortunately, one villager went missing in the hills, presumed น่าเสียดายที่ชาวบ้าน1 คนหายไปบนเนินเขาโดยสันนิษฐานว่าเสียชีวิตแล้ว workers at the smithy forged 6 new metalware goods. Villages weaved 5 new baskets toward a couple of as a complete path is pray rat built to look out. You currently have it is day 10. Time to you have 90 gold coins, and you have 104 villagers, and you currently have 103 villagers doing some work. ก็จะประมาณนี้นะครับผมว่าน่าจะมากมายพอสมควรแล้วที่จะเพื่อนน่าจะเล่นเป็นก็คงจะประมาณนี้นะครับลองเอาไปเล่นกันดู Do you really want to leave? Press what. Thank Kyle for visiting Rocky. การออกก็นั่นแหละกด F4 แล้วก็กด Y Unknown sound. ก็จะประมาณนี้นะครับก็ไว้พบกันเมื่อจะมีสิ่งดีๆนะครับถ้ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาก็พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ